สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่องสิทธิโชโอนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยดีๆเด็ดๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมสูตรนี้นะครับทำสถิติเข้ามาแล้ว20งวดนะครับผมแต่ในงวดที่ผ่านมานะครับไม่เข้านะครับผมโอ้โหเล่นเอาซะเจ็บหนักเลยนะครับเคยเป็นพระเอกมาหลายงวดเลยนะครับสูตรนี้นะครับแต่ก็มาช่วงหลังๆนะครับพอขึ้นปีพศใหม่นะครับพศ2559นะครับเริ่มสะดุดนะครับผมก็สะดุด2งวดติดต่อกันแล้วนะครับยังไงก็แบ่งรับแบ่งสู้กันด้วยนะครับผมคราวนี้นะครับมาดูตัวเด่นนะครับสูตรนี้นะครับว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับผมและมาดูสถิติกันเลยครับที่บอกว่าเข้า20งวดเข้ายังไงนะครับผมนี่นะครับสูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าสายคอตแทนนะครับผมสูตรนี้คำนวณหาเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับจะให้เลขเด่น3ตัวนะครับ3ตัวอย่างนี้นะครับผมบางงวดก็เข้า1ตัวบางงวดเข้า2ตัวบางงวดมา3ตัวเลยนะครับสุดยอดนะครับแต่ว่ามาช่วงหลังๆนะครับเมื่อเข้าสู่ต้นปีพศ2559นะครับสูตรนี้นะครับเริ่มสะดุดนะครับผมนี่นะครับไม่สะดุดเลยนะครับแต่พอขึ้นปีพศใหม่นะครับเริ่มสะดุดนะครับผมยังไงก็แบ่งรับแบ่งสู้กันด้วยนะครับ50-50กันด้วยนะครับผมสูตรนี้นะครับถ้าไม่เข้าอีกงวดนี้นะครับก็บอกได้คำเดียวนะครับผมว่าคงต้องเก็บเข้ากุนะครับผมนะครับก็คงต้องทำโทษนิดหน่อยนะครับเก็บเข้ากุนะครับให้พักงานเลยนะครับให้พักงานนะครับถ้าไม่เข้าอีกนะครับงวดนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรดับนะครับผมเป็นสูตรตายนะครับผมใช้ไม่ได้นะครับผมนี่นะครับที่บอกว่าไม่เข้า2งวดติดนะครับผมก็มีวันที่1เดือน4นะครับพศ2519นะครับนี่ครับให้ตัวเด่นไปนะครับหวยออกครับผม720ไม่เข้านะครับผมแล้วงวดที่ผ่านมาก็คืองวดที่เมื่อกี้นะครับที่ใหม่ๆมันมานะครับผมวันที่16เดือน4นะครับพศ2559นะครับให้ตัวเด่นนะครับ471หวยออกครับผม609ไม่มาสักตัวเลยนะครับไม่มีเลยนะครับนี่นะครับตัวเด่นที่ให้ในวันที่2เดือน5นะครับพศ2559นะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับซื้อลอตเตอรี่นะครับผมก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าเลยครับหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับเราก็รู้กันอยู่นะครับผมเนี่ยคือบทพิสูจน์ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่แน่นอนนะครับผมก็เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะครับ50-50นะครับผมนี่นะครับตัวเด่นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมจะได้เห็นชัดๆนะครับก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับโปรดช่วยกดด้วยนะครับเผื่อว่าผมโพสต์วิดีโอใหม่ๆมานะครับจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับผมเผื่อมีสูตรหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมถึงงวดนี้สูตรนี้ไม่ใช่งวดนี้นะครับผมถึงสูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับผมจะไม่เข้านะครับในสูตรนี้นะครับก็ยังมีหลายๆสูตรที่เข้านะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับในช่องสิทธิโชคโอนี่นะครับผมโพสต์ไว้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับจงโชคดีร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเลยครับสวัสดีครับ